รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับน้องๆพบกับพี่เมาส์และรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับรายการที่จะมาเติมเต็มอาหารสมองให้กับน้องๆได้เต็มอิ่มกันนะครับทุกวันนี้แค่การเรียนวิชาการอย่างเดียวเนี่ยไม่พอแล้วนะครับต้องมีการพัฒนาทักษะอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดเวลานะครับซึ่ง www.etvthai.tv ของเราเนี่ยพร้อมเป็นตัวช่วยให้น้องๆได้เกิดองค์ความรู้ในทุกๆด้านเลยนะครับและวันนี้เราจะพาน้องๆมาเติมเต็มความรู้กันในข้อสอบ A-Level วิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์กับครูพี่เอิร์ธดร.ธนวัฒน์เอี่ยมอำไพนะครับน้องๆเตรียมตัวให้พร้อมนะครับพร้อมกันหรือยังฮะถ้าพร้อมแล้วก็ไปติวกันได้เลยจ้ะสวัสดีครับพบกับครูพี่เอิร์ธนะครับในรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้กันนะครับวันนี้นะครับเราจะเรียนกันในสาระวิชาคณิตศาสตร์กันนะครับซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับน้องๆที่เพิ่งเข้ามานะฮะอย่าลืมนะฮะไปดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนได้นะครับที่ www.etvthai.tv กันนะครับวันนี้นะฮะพี่เอิร์ธจะพาน้องๆเนี่ยนะฮะมาดู1บทนะครับที่เป็น1บทที่เรียกว่าเราเทไม่ได้เลยนะฮะทำไมบทนี้ถึงเทไม่ได้นะครับเพราะว่าบทนี้นะครับออกข้อสอบทั้งเลขหลักแล้วก็เลขเสริมเลยนะครับวันนี้นะฮะเราจะเรียน1บทชื่อว่าเป็นในส่วนของตัวที่เป็นตรรกศาสตร์กันนั่นเองนะครับน้องๆลองดูนะครับว่าตรรกศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเลขพื้นฐานก็ออกสอบนะครับหรือว่าเลขเพิ่มเติมก็ออกสอบเช่นกันซึ่งบทนี้นั้นเป็นบทที่เก็บคะแนนของข้อสอบทั้ง2ชุดกันเลยทีเดียวนะฮะทีนี้เวลาที่พูดถึงตรรกศาสตร์นะครับหลายๆคนอาจจะเคยจำได้เนอะว่าเราเคยเรียนเรื่องนี้นะฮะกันตอนประมาณม.4 ใช่ไหมบางคนแบบเห็นตารางใช่ไหมฮะก็มานั่งท่องว่าจริงและจริงเป็นอะไรจริงหรือจริงเป็นอะไรจริงหรือเท็จเป็นอะไรยังไงใช่ไหมฮะวันนี้นะครับพี่เอิร์ธจะมีเทคนิคบางอย่างนะครับที่จะช่วยให้น้องๆนะฮะสามารถทำข้อสอบได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งท่องตารางเนอะเพราะว่าเสียเวลานะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยหลายๆคนที่นั่งท่องตารางก็ทำข้อสอบไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าข้อสอบออกการประยุกต์ใช้นะครับทีนี้มาดูกันนะครับว่าตรรกศาสตร์นะหลักๆมันคืออะไรนะฮะหลักๆแล้วนะครับตรรกศาสตร์นะครับสิ่งสำคัญเลยนะฮะที่น้องๆควรจะรู้นะครับก็คือในเรื่องของตัวที่เป็นตัวเชื่อมประพจน์นั่นเองนะฮะตัวเชื่อมประพจน์นะครับหลักๆแล้วมีอยู่5เครื่องหมายด้วยกันนะครับ5เครื่องหมายนี้มีอะไรกันบ้างมาดูกันนะครับเริ่มต้นที่เครื่องหมายแรกกันก่อนเลยนะครับเครื่องหมายนี้ชื่อว่าเป็นในส่วนของตัวที่เป็นนิเศษนะฮะนิเศษหรือตัว not นั่นเองนะครับ not คืออะไรครับ not ก็คือตัวที่ให้ค่าความจริงนั้นเป็นตรงกันข้ามนะครับเพียงพูดง่ายๆแบบนี้ครับทุกคนก็คือถ้าเกิดนะครับโจทย์ระบุว่านิเศษของจริงนิเศษของจริงก็คือ not จริงตรงข้ามกับจริงคืออะไรครับตรงข้ามกับจริงก็คือมีค่าความจริงเป็นเท็จแบบนี้นะครับหรือนะครับอีกรอบนึงนะครับทุกคนก็คือถ้าเกิดพี่เอิร์ธบอกว่าเป็นนิเศษของเท็จนิเศษของเท็จคืออะไรครับก็คือตัวที่เป็นให้ค่าความจริงเป็นจริงแบบนี้นะครับหรือถ้าเกิดโจทย์นะครับเป็นนิเศษซ้อนนิเศษซ้อนนิเศษนะครับของจริงแบบนี้นะฮะถ้าเกิดเป็นนิเศษซ้อนหลายๆอันแบบนี้นะครับเราก็สามารถดูได้ง่ายๆเลยก็คือถ้าเกิดนะฮะเจอ2ตัวแบบนี้ก็สามารถตัดทิ้งได้เลยนะฮะก็จะกลายเป็นนิเศษของจริงนะครับนิเศษของจริงก็คือมีค่าเป็นเท็จนั่นเองนะครับข้อนี้ก็คือตอบเท็จนั่นเองเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนิเศษนะครับก็คือให้ค่าความจริงเป็นตรงกันข้ามนั่นเองนะครับเรียบร้อยนะฮะทีนี้หลายๆคนจะเห็นพี่เอิร์ธเขียนเครื่องหมายที่เป็นแบบขีด3ขีดแบบเนี้ยหลายๆคนรู้สึกสงสัยเหลือเกินนะครับว่ามันใช่เครื่องหมายเท่ากับหรือเปล่านะครับพี่เอิร์ธบอกเลยนะว่าขีด3ขีดอันนี้นะครับไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับนะลูกนะครับขีด3ขีดอันนี้นะครับเราเรียกขีด3ขีดอันนี้นะครับว่าเป็นเครื่องหมายของตัวที่เป็นเครื่องหมายสมมูลนั่นเอง
ย้ำนะขีด3ขีดนี้นะครับไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับนะครับเป็นเครื่องหมายสมมูลนั่นเองนะครับเครื่องหมายสมมูลแล้วทำไมพี่เอิร์ธถึงไม่ใช้เครื่องหมายเท่ากับอะคะอะไรแบบนี้นะฮะถ้าเกิดเครื่องหมายเท่ากับนะครับหลายครั้งเนี่ยเราเจอว่าเครื่องหมายเท่ากับนะครับจะเจอในส่วนของสมการใช่ไหมที่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานั้นมีค่าเท่ากันนะครับส่วนสมมูลนี้นะครับค่าของมันเนี่ยไม่ได้เป็นตัวเลขค่าของมันเนี่ยคือค่าความจริงนะครับเพราะฉะนั้นครับในส่วนของกรณีที่เป็นตรรกศาสตร์นะครับเครื่องหมายสมมูลนี้นะครับเขากำลังจะบอกเราว่าถ้าเกิดเจอเครื่องหมายสมมูลนี้นะครับหมายความว่าให้ค่าความจริงเหมือนกันให้ค่าความจริงเหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดโจทย์นะครับว่าถามว่าโจทย์ข้อนี้นั้นนะฮะสมมูลกันหรือเปล่านะครับเราก็แค่ดูว่าโจทย์ข้อนี้นั้นให้ค่าความจริงเหมือนกันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับย้ำนะเงื่อนไขแรกนะครับคือเครื่องหมายของคำว่านิเศษนะครับนิเศษก็คือตัวตรงข้ามนะครับตรงข้ามกับจริงก็คือเท็จตรงข้ามกับเท็จก็คือจริงนะครับและเมื่อเกิดเจอนิเศษหลายๆนิเศษซ้อนกันนะครับถ้าเกิดจับคู่กันได้แบบนี้หนูตัดทิ้งได้เลยนะครับเครื่องหมายแรกเคลียร์นะโอเคต่อมานะครับดูอีกเครื่องหมายหนึ่งครับเครื่องหมาย2อันนี้จะมาพร้อมๆกันเลยนะครับเรียกว่าเป็นเครื่องหมายหรือกับและนะครับหนูลองสังเกตดูนิดนึงลูกนะครับหรือกับและนะครับหนูลองสังเกตดูนิดนึงนะครับหรือกับและนะครับหรือพี่ก็เห็นแล้วบางอย่างนะเป็นเครื่องหมายแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆตัว V นะฮะพี่ก็ลองเติมตาให้กับเขานิดนึงลูกแบบนี้นะครับหนูจะเห็นเป็นอะไรบางอย่างลูกนะครับเติมตาให้กับเขานิดนึงลูกแบบนี้ครับเป็นหน้ายิ้มถูกไหมนะครับถ้าเกิดหนูเจอเป็นหน้ายิ้มแบบนี้นะครับหน้ายิ้มแบบนี้นะครับดูเป็นใจดีนะครับหลักการของใจดีก็ง่ายๆเลยนะครับคนที่ใจดีเนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นคนที่เชื่อคนง่ายนะฮะหนูลองสังเกตดูว่าใครใจดีนะครับเชื่อคนง่ายตลอดเลยนะฮะคล้ายๆกับเวลาที่เคยดูละครไทยไหมเวลาที่แบบนางเอกใช่ไหมฮะปลอมตัวใช่ไหมครับแบบใส่หนวดอะไรอย่างเงี้ยพระเอกจับไม่ได้นะว่าคือผู้หญิงนะพระเอกเชื่อแล้วนะว่าเป็นผู้ชายแบบนี้เห็นไหมคนใจดีอะไรแบบนี้เชื่อคนง่ายนะครับหรือว่าการ์ตูนทุกเรื่องเลยที่หนูดูตอนเด็กนะครับคนที่เป็นใจดีจะแบบเชื่อคนง่ายโดนหลอกง่ายแบบนี้นะครับคล้ายๆกับ Snow White เวลาที่มันหมดให้แอปเปิลเอาไหมฮะเอาเห็นไหมเชื่อคนง่ายนะครับหรือว่าหนูน้อยหมวกแดงใช่ไหมฮะที่เวลาที่หมาป่ากินยายเข้าไปแบบนี้แล้วก็ปลอมตัวเป็นคุณยายจำได้ไหมครับแยกออกไหมฮะยังไม่ออกเห็นไหมเพราะฉะนั้นใจดีเชื่อคนง่ายหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเกิดหนูเจอในโจทย์นะครับมีจริงตัวเดียวถ้าเกิดมีจริงแค่ตัวเดียวนะครับเหมือนคล้ายๆกับเวลาที่ใครสักคนหนึ่งนะฮะทำความได้ให้เราแค่ครั้งเดียวนะฮะเราแบบฟันธงแล้วว่าเขาเป็นคนดีแน่นอนนะครับแสดงว่าอันนี้มีจริงตัวเดียวก็คือตอบจริงแล้วย้ำนะครับว่ามีจริงตัวเดียวนะฮะก็คือตอบจริงแล้วนั่นเองนะครับใจดีนะมีจริงตัวเดียวนะครับก็คือตอบจริงแล้วนะครับหลายคนรู้สึกสงสัยเหลือเกินว่าพี่เอิร์ธหรือใจดีถ้าเกิดหนูเข้าไปในห้องสอบหนูจำไม่ได้คะหนูเขียนอะไรยังไงดีนะครับหรือคือแบบนี้ใช่ไหมนะครับคล้ายๆกับตัวที่เป็นตัว V ใช่ไหมครับอันเนี้ยเป็นหรือนี่ไงลูกนะครับหอหีบชัดๆเลยเห็นไหมหรือนะฮะเห็นไหมหรือนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อไหร่ที่หนูเจอหรือนะครับอันนี้หนูรู้เลยว่าเป็นใจดีนั่นเองนะครับยกตัวอย่างกันหน่อยดีกว่าลูกนะครับหนูจะได้เคลียร์กันมากขึ้นนะครับถ้าเกิดนะครับพี่จะบอกแบบนี้ว่าเป็นจริงหรือเท็จอีกอันนึงนะก็จะกลายเป็นเท็จหรือเท็จนะฮะเวลาเจอแบบนี้นะครับสิ่งสำคัญเลยนะดูกันหน่อยฮะว่าเติมตากันก่อนดีกว่าทุกคนเติมตาแบบนี้เป็นหน้ายิ้มหรือว่าหน้าบึ้งครับก็คือเป็นหน้ายิ้มใช่ไหมหน้ายิ้มบอกว่ายังไงครับบอกว่าใจดีนะครับมีจริงตัวเดียวก็เป็นจริงแล้วนะครับอันแรกมีจริงไหมมีนี่ไงมีจริงนะครับตัวเดียวแบบนี้ก็คือตอบเลยว่าเป็นจริงแล้วนั่นเองนะครับอีกอันนึงครับแล้วบางอย่างแม่มีจริงสักตัวไหมลูกไม่มีเลยเป็นเท็จทั้งคู่เลยนะครับแบบนี้บอกเลยว่าให้ค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองนะครับย้ำนะว่าใจดีนะครับมีจริงตัวเดียวก็เป็นจริงแล้วนะครับไม่ยากนะโอเคทีนี้จะบอกเลยนะฮะว่าหรือแน่ๆเลยนะฮะจะมาคู่กับอีกเครื่องหมายหนึ่งนะครับตั้งชื่อว่าเป็นในส่วนของตัวที่เป็นเครื่องหมายและนั่นเองนะฮะ
หลายๆครั้งนะครับการจำง่ายๆเลยนี่ไงเมื่อกี้เป็นหรือไปแล้วใช่ไหมต่อมานะครับเป็นและคือยังไงนะครับก็คือลอลิงแบบนี้เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือเป็นและนั่นเองนะครับลอลิงแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นและนั่นเองนะครับเป็นและนั่นเองนะครับอย่าลืมนะหรือใจดีนะครับและใจร้ายนะครับแบบนี้ก็คือเป็นและนั่นเองนะครับทีนี้หนูลองดูนิดนึงลูกพี่เอิร์ธเติมตาให้กับเขานะครับนะฮะอันนี้ดูเป็นหน้ายิ้มหรือว่าหน้าบึ้งลูกหน้าบึ้งนะครับคนที่หน้าบึ้งนี่คือเป็นคนดูเป็นแบบร้ายๆนะฮะถ้าเกิดนะครับเราเป็นคนร้ายๆเราจะเชื่อคนยากนิดนึงเพราะว่าเราเคยเป็นคนไม่ดีมาก่อนไงเราจะดูเป็นคนที่แบบหวาดระแวงโลกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับสมมติว่าเราที่แบบหนูเป็นคนไม่ดีอ่ะเราก็เกิดแบบมีแบบอยู่ห้องอย่างเงี้ยแล้วมีตำรวจแบบไม่ตำรวจสิมีคนมาเคาะห้องหนูก็รู้สึกว่าเอ๊ะใครนะตำรวจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นครับใจร้ายนะครับเชื่อคนยากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นครับใจร้ายจริงตัวเดียวพอไหมลูกไม่พอต้องดูกันยาวๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับใจร้ายก็คือต้องมีจริงทั้ง2ตัวย้ำนะครับว่าใจร้ายนะครับต้องมีจริงทั้ง2ตัวนะครับถึงจะตอบจริงต้องมีจริงทั้ง2ตัวนะครับถึงจะตอบจริงนะครับถ้าเกิดมีจริงแค่ตัวเดียวแบบนี้ไม่พอนะลูกนะครับต้องมีจริงทั้ง2ตัวนะครับถึงจะตอบจริงนะครับมาดูตัวอย่างกันหน่อยดีกว่าลูกนะครับอะไรคือใจร้ายนะครับที่ต้องมีจริงทั้ง2ตัวนะครับถึงจะตอบจริงนะครับอะไรคือใจร้ายนะครับที่ต้องมีจริงทั้ง2ตัวถึงจะตอบจริงนะครับเริ่มต้นเลยนะเวลาหนูเข้าไปในห้องสอบนะครับหนูเติมตาให้กับเขาก่อนเห็นไหมเป็นหน้ายิ้มหรือว่าหน้าบึ้งลูกหน้าบึ้งถูกต้องไหมครับใจร้ายหรือเปล่ามาดูใจร้ายมีจริงทั้ง2ตัวถึงจะตอบจริงอันนี้จริงทั้ง2ตัวไหมลูกจริงทั้ง2ตัวถูกต้องไหมครับแสดงว่าอันนี้ก็คือตอบอะไรครับก็คือตอบจริงนั่นเองเคลียร์นะโอเคอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้แหละลูกใจดีใจร้ายครับใจดีใจร้ายครับอันนี้ฮะตึงใจร้ายบอกว่ายังไงนะครับต้องมีจริงทั้ง2ตัวถึงจะตอบจริงใช่ไหมครับต้องมีจริงทั้ง2ตัวถึงจะตอบจริงนะครับทีนี้อะไรเห็นอะไรบางอย่างไหมลูกว่าอันเนี้ยมีจริงแค่ตัวเดียวนะครับมีจริงแค่ตัวเดียวแบบนี้ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมครับแบบนี้คือจะตอบเท็จนั่นเองย้ำนะใจร้ายนะครับต้องมีจริงทั้ง2ตัวถึงจะตอบจริงนั่นเองเรียบร้อยนะครับต่อมาเมื่อกี้เราได้2เครื่องหมายหลักไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นหรือใจดีนะครับและใจร้ายนะครับอีกเครื่องหมายหนึ่งลูกเรียกว่าเป็นถ้าแล้วอันนี้พี่เอิร์ธโฟกัสหนูเน้นๆกันเลยนะลูกนะครับหนูช่วยดอกจันกันแบบเขาเรียกว่า5ดอกทีเดียวเพราะว่าพี่เอิร์ธบอกเลยว่าเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับเป็นเครื่องหมายหนึ่งที่ออกข้อสอบทุกปีเลยนะฮะเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับเป็นเครื่องหมายหนึ่งนะครับที่ออกข้อสอบทุกปีเลยนะครับออกยังไงสิ่งสำคัญเลยนะครับของเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับให้หนูรู้ไว้ว่าถ้าเกิดเป็นจริงแล้วเท็จนะครับให้ค่าความจริงเป็นเท็จแค่กรณีเดียวย้ำนะจริงแล้วเท็จนะครับเป็นเท็จแบบนี้นะครับแค่กรณีเดียวนะครับอะไรที่ไม่ใช่แบบนี้นะครับอะไรที่ไม่ใช่แบบนี้นะครับนอกนั้นเป็นจริงหมดเลยย้ำนะครับอะไรที่ไม่ใช่แบบนี้นะครับนอกนั้นเป็นจริงหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจริงแล้วเท็จนะครับเป็นเท็จแค่กรณีเดียวนะครับอะไรที่ไม่ใช่แบบนี้นอกนั้นเป็นจริงหมดเลยนะครับดูตัวอย่างกันหน่อยนะครับเพื่อจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับโอเคเท็จแล้วจริงดูซิเป็นอะไรนะครับจริงแล้วเท็จนะครับอันดับแรกเลยครับเท็จแล้วจริงนี่ไงเห็นอะไรบางอย่างไหมอันเนี้ยขึ้นต้นด้วยเท็จแต่เงื่อนไขที่เพิร์ทเคยบอกนั้นขึ้นต้นด้วยจริงนะครับเห็นไหมลูกยังไงก็ไม่เหมือนกันถูกไหมนะครับแสดงว่าไม่เหมือนกันแบบนี้นะฮะเราสามารถฟันธงได้เลยนะครับว่าให้ค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองต่อมาครับอันนี้เป็นจริงแล้วเท็จจริงแล้วเท็จเห็นไหมจริงแล้วเท็จเหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับแสดงว่าแบบนี้นะครับให้ค่าความจริงเป็น
เท็จนั่นเองย้ำนะจริงแล้วเท็จนะครับเป็นเท็จแค่กรณีเดียวนะครับอะไรที่ไม่ใช่แบบนี้บอกเลยว่าให้ค่าความจริงเป็นเขาเรียกว่าเป็นจริงทั้งหมดเลยนะครับจริงแล้วเท็จเป็นเท็จแค่กรณีเดียวนั่นเองนะครับต่อมาครับเงื่อนไขสุดท้ายนะครับก็คือเครื่องหมายก็ต่อเมื่อเพื่อให้หนูสังเกตนิดนึงลูกนะครับว่าเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับกับเครื่องหมายก็ต่อเมื่อนั้นเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันยังไงเหมือนกันไหมหรือว่าแตกต่างกันไหมนะฮะดูซิลูกนี่ไงถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับหัวลูกศรนะครับจะชี้ไปทางขวาแค่ข้างเดียวใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดนะครับเป็นเครื่องหมายก็ต่อเมื่อเห็นเลยไหมลูกนะครับหัวลูกศรนะครับจะชี้ไปทั้งทางซ้ายแล้วก็ทางขวานั่นเองนะครับอันนี้เป็นหัวลูกศรกี่ข้างครับ2ข้างถูกไหมเพราะฉะนั้นครับอันเนี้ยคล้ายๆกับเรื่องของเขาเรียกว่าความรักเลยทุกคนนะฮะคล้ายๆกับเรื่องของความรักเลยอ่ะเคยได้ยินไหมว่าคนสองคนครับเขาจะคบกันได้นะฮะก็ต่อเมื่อนะครับศีลต้องเสมอกันอะไรแบบนี้นะฮะนะฮะคนสองคนนะครับคบกันได้ศีลต้องเสมอกันนะครับซึ่งจะบอกแบบนี้ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดนะฮะเราอยากรู้เนอะว่าเราเป็นคนยังไงนะครับให้เราดูว่า5คนรอบตัวเราเป็นคนแบบไหนนะครับเราคือค่าเฉลี่ยของ5คนนั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นฮะสองข้างนะครับศีลเสมอกันนะครับถึงจะคบกันได้เพราะฉะนั้นครับเครื่องหมายก็ต่อเมื่อนะครับให้หนูดูแบบนี้ว่าถ้าเกิดนะครับสองข้างเหมือนกันถ้าเกิดนะครับสองข้างเหมือนกันแบบนี้นะครับก็คือจะตอบจริงย้ำนะสองข้างเหมือนกันนะครับแบบนี้นะฮะก็คือจะตอบจริงแต่ถ้าเกิดนะครับสองข้างต่างกันถ้าเกิดสองข้างต่างกันนะครับแบบนี้นะครับก็คือจะตอบเท็จนั่นเองย้ำนะลูกสองข้างเหมือนกันเป็นจริงนะครับสองข้างต่างกันเป็นเท็จนะครับสองข้างเหมือนกันเป็นจริงนะครับสองข้างต่างกันเป็นเท็จนะครับดูตัวอย่างกันหน่อยนะฮะพี่เอิร์ธมีตัวอย่างให้หนูดูแบบนี้นิดนึงลูกนะครับอันนี้ครับเท็จก็ต่อเมื่อเท็จเห็นไหมสองข้างเหมือนกันไหมข้างซ้ายเป็นอะไรครับข้างซ้ายก็คือเป็นเครื่องหมายเท็จใช่ไหมฮะข้างขวาล่ะครับข้างขวาก็คือเป็นเครื่องหมายเท็จเห็นป่ะอันนี้นะฮะสองข้างเหมือนกันนะครับสองข้างเหมือนกันแบบนี้บอกเลยว่าให้ค่าความจริงเป็นจริงเคลียร์นะโอเคต่อมาครับดูอีกอันหนึ่งลูกนะครับอันนี้สองข้างต่างกันไหมต่างกันใช่ไหมครับตัวหนึ่งจริงตัวหนึ่งเท็จแบบนี้นะครับสองข้างต่างกันแบบนี้แสดงว่าให้ค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองนะครับให้ค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองนะครับเคลียร์นะโอเคอันนี้นะครับคือ5การกระทำนะครับของในส่วนของตัวที่เป็นตรรกศาสตร์นั่นเองนะครับเพื่อย้ำหนูนิดนึงนะลูกนะครับนิเศษนะครับก็คือตัวตรงข้ามนะครับตรงข้ามกับจริงก็คือเท็จตรงข้ามกับเท็จก็คือจริงนะครับต่อมานะครับหรือกับและหรือใจดีนะครับบอกเลยว่ามีจริงตัวเดียวก็เป็นจริงแล้วนะครับส่วนและนะครับใจร้ายนะครับจะเป็นจริงได้ต้องเป็นจริงทั้ง2ตัวนั่นเองนะครับต่อมาครับถ้าแล้วนะครับจริงเราเท็จเป็นเท็จแค่กรณีเดียวนะครับนอกนั้นเป็นจริงทั้งหมดเลยนะครับส่วนก็ต่อเมื่อครับสองข้างเหมือนกันเป็นจริงต่างกันเป็นเท็จนะครับพอหนูรู้แบบนี้แล้วพร้อมเจอโจทย์หรือยังลูกนะครับมาดูโจทย์กันหน่อยดีกว่านะครับโจทย์เขาพูดถึงอะไรหน้ายิ้มแบบนี้เป็นใจดีถูกไหมนะครับใจดีแบบนี้จำได้ไหมครับเขาบอกว่ามีจริงตัวเดียวก็เป็นจริงแล้วใช่ไหมฮะใจดีถ้าเกิดสมมุตินะครับถ้าเกิด p ตัวนี้เป็นจริง not p ก็จะกลายเป็นเท็จยังไงก็มีจริงสักตัวหนึ่งอีกรอบนะครับสมมุตินะครับถ้าเกิด p ตัวนี้เป็นเท็จแสดงว่าด้านหลัง not p ต้องเป็นจริงยังไงก็ต้องมีจริงสักตัวถูกไหมแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าถ้าเกิดตัวเป็นเองสามารถใจดีกับที่ไม่ใช่ตัวเองได้นะครับถ้าเกิดตัวเราเองนั้นนะครับสามารถใจดีกับที่ไม่ใช่ตัวเราเองได้นะครับแสดงว่าเรานั้นเป็นคนดีเสมอนะครับหรือว่าเป็นจริงเสมอนั่นเองเรียบร้อยนะครับอีกอันนึงครับข้างล่างเติมตาให้กับเขานิดนึงลูกอันนี้เป็นใจดีหรือเป็นใจร้ายครับเจอแบบนี้เป็นใจร้ายนะครับใจร้ายบอกว่ายังไงครับลูกก็คือบอกว่าจะเป็นจริงได้ต้องเป็นจริงทั้ง2ตัวถูกต้องไหมฮะแสดงว่าถ้าเกิดนะครับข้อแรก p เป็นจริงสมมตินะ not p ต้องกลายเป็นเท็จหรือถ้าเกิด p เป็นเท็จ
not P จะกลายเป็นจริงไม่ว่ายังไงครับมันก็ไม่มีโอกาสเป็นจริงทั้งคู่นั่นเองแสดงว่าถ้าเกิดเป็น P ใจร้ายกับ not P นะครับแบบนี้บอกเลยว่าให้ค่าความจริงเป็นเท็จเสมอนั่นเองสวัสดีครับน้องๆที่นี่คณะประมงภาควิชาผลิตภัณฑ์ประมงแล้วอะไรคือภาควิชาผลิตภัณฑ์ประมงคือภาควิชาผลิตภัณฑ์ประมงเนี่ยจะเป็นภาควิชาที่เรียนเป็นเรียกว่าปลายน้ำของเราเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่หลังการจับเป็นการเทคโนโลยีการดูแลสัตว์น้ำหลังการจับนะคะแล้วก็มีการแปรรูปสัตว์น้ำนะคะแล้วมีการควบคุมคุณภาพการวิเคราะห์คุณภาพจนไปถึงผู้บริโภคนะคะก็จะมีการเรียนการสอนเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประมงทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ประมงนะคะจริงๆเราแปรรูปเนี่ยเราอาจจะนึกถึงแค่ตัวปลากระป๋องหรือปลาแช่แข็งจริงๆเนี่ยเราครอบคลุมไปถึงอาหารเสริมจากสัตว์น้ำเช่นพวกคอลลาเจนแอสตาเซนทีนฟิชออยล์ต่างๆอันนี้อยู่ในครอบคลุมอยู่ในภาควิชาเราทั้งหมดนะคะคือคณะประมงอะค่ะมันไม่ได้มีแค่จับปลาหาปลาแต่ว่ามันมีทั้งการแปรรูปตรวจสอบจุลชีวะจัดการทุกอย่างซึ่งภาควิชาผลิตภัณฑ์ประมงค่ะคือการนำสัตว์น้ำหรือวัตถุดิบหรือผลพลอยได้ต่างๆมาแปรรูปเป็นอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมความงามค่ะฝากให้ทุกคนแบบอ่านหนังสือพวกเน้นเคมีแล้วก็จุลชีวะเป็นส่วนใหญ่ค่ะจริงๆแล้วไม่ใช่แลบอย่างเดียวด้วยครับเราก็จะมีการลงมือทำอาหารจริงๆครับแล้วก็ได้ดูว่าลักษณะของอาหารเป็นยังไงดูลักษณะของเชื้อจุลินทรีย์ดูลักษณะของแลบทางกายภาพเราได้ศึกษาหมดเลยครับอุปกรณ์ครบครับแล้วก็มีพี่ๆที่คอยแนะนำการใช้อุปกรณ์เครื่องมือด้วยครับฟังดูแล้วรู้สึกอยากเรียนขึ้นมาเลยนะครับน้องๆแต่ว่ารับสมัครปีละกี่คนและช่องทางไหนบ้างครับเรารับปีละประมาณนะคะโดยประมาณเนี่ย50 คนค่ะแต่ว่าเข้ามาเนี่ยต้องเข้าที่คณะประมงก่อนนะคะในปี1หลังจากนั้นปี1ค่อยเลือกภาคนะคะซึ่งเลือกภาควิชาเนี่ยเขาก็จะพิจารณาเช่นเกรดนะคะเรียนครบไหมวิชาพื้นฐานเรียนครบหรือเปล่านะคะอันนี้ก็จะได้ priority ในการเลือกภาคก่อนแต่ว่าทุกๆคนจะมีภาคสังกัดค่ะทุนโควต้าบุตรชาวประมงครับมีพี่ๆมาแนะนำแต่ละภาคครับว่าแต่ละภาคมีความดีเด่นตรงไหนครับแล้วก็ตรงกับสายงานที่เราต้องการหรือเปล่าอันนี้เนี่ยสอบต.เนี่ยจะเป็นโควต้าให้พื้นที่ชายแดนภาคใต้ได้มีโอกาสเหมือนเสริมสร้างโอกาสให้เขาได้มีโอกาสเข้ามาเรียนโดยตรงเราก็จะรับโควต้านี้ด้วยสำหรับบุตรชาวประมงเนี่ยจะเป็นโควต้าสำหรับลูกหลานชาวประมงเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราให้โอกาสเขามาเรียนเขาก็จะไปที่บ้านเขาประกอบอาชีพนั้นอยู่ก็จะเป็นโควต้าตรงนี้ตรงค่ะถ้าทำตรงสายของผมนะครับผมคิดว่าผมอยากเป็นนักควบคุมคุณภาพอาหารครับวิธีการอาจจะต่างกันที่ว่าเราอาจจะควบคุมคุณภาพได้มากกว่าครับเพราะเรารู้ว่าปัจจัยเสี่ยงมีอะไรบ้างแล้วถ้าเรารู้ว่าถ้าการสูญเสียน้ำของผลิตภัณฑ์ต่างๆมันมีอะไรบ้างก็จะทำให้รสชาติของเนื้อมันดีกว่ากันครับเหมือนที่เรียนเขาก็จะมีการให้เราดูปลาทุกวันวันละตัวประมาณ10 ตัว 10 วันแล้วก็ต้องมาดมแล้วก็นึ่งแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพทางกายภาพเวลาจบเราได้วุฒิก็ได้วิทยาศาสตร์บัณฑิตแล้วก็วงเล็บประมงเรียนจบหนูก็อยากเป็นซูเปอร์ไวเซอร์ในบริษัทค่ะอยากแบบดูแลฝ่ายการผลิตแล้วทุกอย่างที่เขาทำก็คือมีพื้นฐานมาจากการที่เรียนที่ภาควิชาผลิตภัณฑ์ประมงทั้งนั้นแต่เรียนจบมาจะมีงานทำตรงสายไหมครับจะพูดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีฐานการผลิตนะคะในผลิตภัณฑ์ประมงเนี่ย
ใหญ่ที่สุดก็ว่าได้นะคะเพราะว่าในหลายผลิตภัณฑ์เนี่ยเราแปรรูปเรานำเข้าวัตถุดิบเช่นปลาแซลมอนเนี่ยนะคะที่เรานิยมทานมาเนี่ยนะคะเราก็จะ import ตัวปลาแซลมอนเข้ามานะคะลูกค้าก็อาจจะสั่ง import เข้ามาแล้วเราก็แปรรูปเช่นแร่ตัดแต่งนะคะโปะบนซูชิโปะเป็นซูชินะคะหรือก็ทำผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะเช่นอาจจะมีรมควันอาจจะมีการย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แช่แข็งนะคะแล้วก็ส่งออกไปที่ประเทศของลูกค้าจะพูดว่าเกือบจะ 100% นะคะเราอาจจะไม่เห็นผลิตภัณฑ์นี้ในตลาดในประเทศเพราะว่ามาแล้วก็ไปอิมพอร์ตเข้ามาแล้วก็ผลิตแล้วก็เอ็กซ์พอร์ตเข้าไปซึ่งอันเนี้ยเยอะนะคะเป็นสัดส่วนที่เยอะเอาละครับน้องๆได้ทราบข้อมูลดีๆกันไปแล้วว่าภาควิชาผลิตภัณฑ์ประมงไม่ได้มีแค่การจับปลานะครับเพราะเขายังมีการแปรรูปสัตว์น้ำควบคุมคุณภาพพัฒนาผลิตภัณฑ์ประมงและยังครอบคลุมไปถึงอาหารเสริมจากสัตว์น้ำอีกด้วยสำหรับช่องทางการสมัครก็มีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น TCAS 5 รอบและยังมีโควต้าบุตรชาวประมงอีกด้วยน้องๆคนไหนสนใจรีบหาข้อมูลเพิ่มเติมและตั้งใจเรียนกันด้วยนะครับทีนี้พี่เอิร์ธจะบอกแบบนี้ว่าพี่เอิร์ธนะครับสรุปในส่วนของตัวที่เป็นข้อสอบออกแบบบ่อยๆ10 ปีย้อนหลังมาให้หนูลองทำกันดูบอกเลยว่าข้อสอบออกวนไปวนมาอยู่ในตารางนี้แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าถ้าเกิดเราทำตารางนี้ได้เราก็จะเก็บข้อสอบได้เช่นกันนะครับโจทย์บอกอะไรเรามาจะบอกว่าจงหาค่าความจริงนะครับของประพจน์นะครับเมื่อกำหนดให้ P เป็นประพจน์ใดๆอันนี้น่าสนใจนะครับเริ่มต้นเครื่องหมายแรกกันก่อนอันนี้นะฮะใจดีใจร้ายลูกเติมตามสิครับใจดีนะครับใจดีเขาบอกว่ายังไงนะบอกว่ามีจริงตัวเดียวก็เป็นจริงแล้วใช่ไหมครับใจดีมีจริงตัวเดียวก็เป็นจริงแล้วนะครับนี่ไงใจดีมีจริงตัวเดียวก็เป็นจริงแล้วเห็นไหมลูกนะครับข้อแรกมีจริงเลยนะครับแสดงว่าเราต้องสนใจ P ไหมไม่ต้องสนใจเลยนะครับ P จะเป็นจริงเป็นเท็จอะไรไม่รู้เรื่องของ P นะครับแสดงว่าข้อนี้มีจริงแน่ๆใจดีมีจริงตัวเดียวก็เป็นจริงแล้วนะครับแสดงว่าข้อนี้บอกเลยว่าให้ค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองเรียบร้อยนะครับต่อมาครับอีกข้อหนึ่งครับเท็จหรือ P ใจดีเช่นกันครับเท็จหรือ P ใจดีบอกว่ามีจริงตัวเดียวก็เป็นจริงแล้วลองดูสังเกตนะครับถ้าเกิด P ตัวนี้เป็นจริงถ้าเกิด P ตัวนี้เป็นจริงทางก้อนก็จะตอบจริงใช่ไหมถ้าเกิด P ตัวนี้เป็นเท็จทางก้อนก็จะตอบเท็จแสดงว่าค่าความจริงของข้อนี้ขึ้นอยู่กับ P ค่าความจริงของข้อนี้ขึ้นอยู่กับ P แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเวลาเราตอบก็คือต้องตอบว่ามันก็คือ P นั่นเองนะครับคล้ายๆกับเวลาที่เราชวนเพื่อนไปเที่ยวลูกเธอไปเที่ยวกันไหมอะไรแบบนี้นะครับเพื่อจะตอบกี่คำตอบลูก1ไป2ไม่ไปถ้าเกิดเพื่อนบอกว่าดูก่อนหมายความว่าไม่ไปนั่นเองนะครับแต่อีกอันนึงฮะเพื่อจะตอบแบบเงื่อนไขว่าเธอถ้าเกิดแบบส้มไปเราก็ไปตามส้มเลยถ้าเกิดส้มไม่ไปเราก็ไม่ไปตามส้มอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิด P ไปเราก็ไปด้วยถ้าเกิด P ไม่ไปเราก็ไม่ไปแสดงว่าคำตอบอันนี้ขึ้นอยู่กับส้มแล้วก็ขึ้นอยู่กับ P ถูกไหมแสดงว่าคือตอบส้มหรือ P แบบนี้ได้เลยนะครับโอเคไหมต่อมาครับอีกเครื่องหมายหนึ่งลูกนะครับอันนี้ใจดีอีกแล้วนะครับใจดีจริงตัวเดียวก็เป็นจริงแล้วนะครับสังเกตดูนะลูกถ้าเกิด P ตัวนี้เป็นจริงมันก็จะกลายเป็นจริงถูกไหมถ้าเกิด P ตัวนี้เป็นเท็จทางก้อนก็คือเป็นเท็จแสดงว่าค่าความจริงของข้อนี้ตรงกับค่าของ P ก็คือตอบ P นั่นเองเรียบร้อยนะครับต่อมาครับอันนี้คุ้นๆเหมือนเพิ่งสอบไปเมื่อกี้เลยลูก P ใจดีกับ not P นะครับ P ใจดีกับ not P นะครับอันนี้ให้ค่าความจริงเป็นอะไรเสมอครับเป็นจริงเสมอนั่นเองนะครับอันนี้เพิ่งสอนไปข้างบนก่อนหน้านี้แค่นั้นเองนะครับเรียบร้อยเนาะอย่าลืมนะลูกนะครับใจดีมีค่าความจริงมีจริงแค่ตัวเดียวก็เป็นจริงแล้วนะครับต่อมาครับอีกอันนึงลูกนะครับอันนี้เป็นใจร้ายพี่เอิร์ธบอกว่ายังไงนะลูกจะเป็นจริงได้ต้องจริงทั้ง2ตัวถูกไหมตัวแรกครับเขาให้เรามาแล้วว่าเป็นจริงคำถามคือเรารู้ P ไหมไม่รู้ถ้าเกิด P ตัวนี้เป็นจริงทางก้อนก็จะตอบจริงแต่ถ้าเกิด P ตัวนี้เป็นเท็จทางก้อนก็จะตอบเท็จ
แสดงว่าค่าความจริงของข้อนี้ขึ้นอยู่กับ p แสดงว่าอันนี้ก็คือตอบ p นั่นเองเคลียร์นะโอเคต่อมาครับข้อที่2นะครับเท็จและ p เท็จและ p คุณพระก้อนแรกเป็นเท็จไปแล้วอะยังไงมันจะมีโอกาสเป็นจริงทั้งคู่ได้ไหมลูกไม่ได้แสดงว่าข้อนี้นะครับเราสามารถฟันธงได้เลยว่าข้อนี้ให้ค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองเรียบร้อยนะต่อมาครับ p และ p p และ p p และ p ถ้าเกิด p เป็นจริงทางก้อนก็จะตอบจริงถ้าเกิด p เป็นเท็จทางก้อนก็จะตอบเท็จแสดงว่าข้อนี้นั้นค่าความจริงตรงกับค่าของ p ก็จะตอบ p เรียบร้อยนะครับและ p และ not p อันนี้เพิ่งสอนไปเลยนะครับถ้าเกิด p เป็นจริง not p เป็นเท็จถ้าเกิด p เป็นเท็จ not p เป็นจริงไม่ว่ายังไงนะครับมันก็ไม่มีโอกาสนะครับเป็นจริงทั้งคู่นะครับแสดงว่าอันนี้บอกเลยว่าให้ค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองเรียบร้อยเคลียร์นะโอเคพอพี่เอิร์ธทำ2อย่างนี้ให้ดูหนูจะเห็นอะไรบางอย่างที่บางครั้งคนที่ท่องตารางและไม่แม่นจริงๆก็ทำข้อสอบแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า1เลยอย่างข้อแรกเราก็ไม่ได้รู้ว่า p คืออะไรแต่ก็เราก็สามารถสรุปได้ว่าข้อนี้ให้ค่าความจริงเป็นจริงใช่ไหมหรือบางอย่างที่เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราก็ตอบค้างไว้ที่ตัวแปรได้ไหมลูกได้หรือข้อนี้ฮะ p หรือ not p ไม่รู้ว่าเลยว่า p คืออะไรแต่ก็ตอบได้ว่าข้อนี้เป็นจริงแค่นั้นเองเคลียร์นะครับโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้คือคีย์เวิร์ดหนึ่งนะครับลูกที่ข้อสอบเนี่ยมักจะออกหลอกเรานะครับต่อมาครับดูอีกเครื่องหมายหนึ่งลูกนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับบอกให้เพื่อชื่นใจหน่อยลูกนะครับเครื่องหมายถ้าแล้วเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับเครื่องหมายถ้าแล้วคือยังไงนะจำได้ไหมที่เพื่อนบอกว่าออกข้อสอบแน่ๆเลยครับเครื่องหมายถ้าแล้วก็คือจริงแล้วเท็จให้ค่าความจริงเป็นเท็จแค่กรณีเดียวใช่ไหมครับนอกนั้นเป็นจริงหมดเลยนะครับอันแรกกันก่อนเลยฮะจริงแล้ว p คำถามคือเรารู้ค่าความจริงของ p ตัวนี้ไหมลูกไม่รู้ถ้าเกิด p ตัวนี้เป็นจริงทางก้อนก็จะตอบจริงแต่ถ้าเกิด p ตัวนี้เป็นเท็จทางก้อนก็จะตอบเท็จแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าค่าความจริงตอนนี้ขึ้นอยู่กับ p นั่นเองถูกไหมค่าความจริงขึ้นอยู่กับ p แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าข้อนี้นั้นก็คือตอบ p นั่นเองเคลียร์นะโอเคอีกรอบนะครับข้อนี้ฮะเรารู้ว่าตัวแรกเป็นเท็จเรารู้ว่าตัวแรกเป็นเท็จดูสิเงื่อนไขครับตัวแรกต้องเป็นจริงถูกไหมอันนี้เงื่อนไขตัวแรกก็คือต้องเป็นเท็จยังไงก็ไม่เหมือนกันแน่ๆนะครับพอไม่เหมือนกันแน่ๆแบบนี้เกิดอะไรขึ้นครับก็สามารถสรุปได้เลยนะครับว่าข้อนี้นะครับให้ค่าความจริงเป็นอะไรลูกไม่เหมือนกันแน่ๆให้ค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองนะครับทำไมล่ะเพราะจริงแล้วเท็จเป็นเท็จแค่กรณีเดียวนะครับย้ำนะจริงแล้วเท็จเป็นเท็จแค่กรณีเดียวนะครับต่อมาครับอันนี้เห็นอะไรบางอย่างไหมลูกก้อนหลังเป็นอะไรครับก้อนหลังเป็นจริงเงื่อนไขคือก้อนหลังเป็นเท็จยังไงก็ไม่เหมือนกันแน่ๆนะครับไม่เหมือนกันแน่ๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าให้ค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองเรียบร้อยนะครับต่อมาครับอันนี้ดูดีๆนิดนึงนะอันนี้เราทราบว่าก้อนหลังเป็นเท็จซึ่งเหมือนแต่ก้อนหน้าครับเป็น p ซึ่งเราไม่ทราบ p ถ้าเกิด p เป็นจริงตั้งใจดูนะอันนี้ถ้าเกิด p เป็นจริงมันจะกลายเป็นจริงแล้วเท็จจริงแล้วเท็จตอบอะไรครับดูข้างบนจริงแล้วเท็จตอบเท็จถ้าเกิด p เป็นจริงทางก้อนตอบเท็จแต่ถ้าเกิด p ตัวนี้เป็นเท็จทางก้อนจะตอบจริงแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าค่าที่ได้มันตรงข้ามกับค่าของ p ซึ่งตรงข้ามกับค่าของ p ก็จะกลายเป็นนิเศษ p นั่นเองเรียบร้อยนะครับตรงข้ามกับค่าของ p ก็จะกลายเป็นนิเศษ p นั่นเองเคลียร์นะครับโอเคต่อมาครับเครื่องหมายก็ต่อเมื่อลูกนะฮะเหมือนกันเลยนะฮะสองข้างเหมือนกันเป็นจริงนะครับสองข้างต่างกันเป็นเท็จนะครับจริงก็ต่อเมื่อ p ถ้าเกิด p ตัวนี้เป็นจริงทางก้อนก็คือจะตอบจริงแต่ถ้าเกิด p ตัวนี้เป็นเท็จทางก้อนก็คือจะตอบเท็จแสดงว่าค่าความจริงของข้อนี้ตรงกับค่าของ p ก็สามารถตอบ p ได้เลย
รียบร้อยนะครับต่อมาครับเท็จก็ต่อเมื่อ P ถ้าเกิด P ตัวนี้เป็นจริงทั้งก้อนจะกลายเป็นเท็จแต่ถ้าเกิด P ตัวนี้เป็นเท็จทั้งก้อนจะกลายเป็นจริงแสดงว่าอันนี้ค่าความจริงที่เกิดขึ้นนั้นตรงข้ามกับค่าของ P ตรงข้ามก็คือกลายเป็น not P หรือนิเศษ P นั่นเองเรียบร้อยนะครับต่อมาครับ P ก็ต่อเมื่อ P หนูก็ดูว่า2ข้างเหมือนกันหรือเปล่าถ้าเกิด2ข้างเหมือนกันก็ตอบจริง2ข้างต่างกันก็ตอบเท็จไม่ว่ายังไงมันคือตัวแปรเดียวกันถูกไหมลูกนะครับแสดงว่าข้อนี้ไม่ว่ายังไงนั้นเป็นจริงแน่ๆนะครับและสุดท้ายลูกนะครับ P ก็ต่อเมื่อกับ not P เห็นอะไรบางอย่างไหมลูกว่ายังไงก็ไม่เหมือนกันแน่ๆถูกไหมแสดงว่าอันนี้เป็น P อันนี้เป็นนิเศษ P นะครับแสดงว่าให้ค่าความจริงเป็นอะไรครับเป็นเท็จนั่นเองเรียบร้อยนะโอเคใครที่ทำตารางนะครับทั้ง16ช่องนี้ได้เพื่อบอกเลยว่าหนูมีโอกาสในการเก็บข้อสอบได้แบบเขาเรียกว่ายั่วๆแบบเน้นๆแน่นอนเลยทีเดียวนะครับมาดูโจทย์กันหน่อยดีกว่านะครับว่าโจทย์นั้นเขาให้อะไรเรามานะครับเริ่มต้นเลยลูกนะครับมาดูโจทย์ข้อนี้กันหน่อยพอดูโจทย์สิ่งแรกเลยครับหนูช่วยหาตัวเชื่อมประพจน์ให้กับพี่เอิญนิดนึงลูกนะครับว่าแต่ละข้อนั้นเขามีอะไรเป็นตัวเชื่อมประพจน์กันนะครับอันแรกเลยลูกโต้งอ่านหนังสือคำว่าและเก่งมากนะครับข้อที่2ลูกก็คือคำว่าถ้าแล้วข้อที่3ครับคือคำว่าหรือและข้อที่4ครับก็คือคำว่าก็ต่อเมื่อเคลียร์นะโอเคเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันไปช้าๆนะครับเริ่มต้นอันแรกกันก่อนโต้งอ่านหนังสือและแต๋วดูทีวีให้ค่าความจริงเป็นจริงคำว่าและจำได้ไหมคำว่าและจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่ออะไรครับคำว่าและจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อต้องเป็นจริงทั้งคู่ถูกไหมแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเราได้โดนบังคับแล้วแหละว่าโต้งอ่านหนังสือต้องเป็นจริงแต๋วดูทีวีต้องเป็นจริงเมื่อไหร่นะครับที่ได้คำตอบแบบนี้แล้วนะครับไฮไลท์เก็บไว้หน่อยจะได้รู้แล้วแหละว่าอันนี้แหละใช่คำตอบนะครับโอเคต่อมาครับข้อ2ครับถ้าโต้งอ่านหนังสือเมื่อกี้เราทราบแล้วว่าโต้งอ่านหนังสือเป็นจริงแล้วจี๊ดนอนหลับให้ค่าความจริงเป็นจริงย้ำนิดนึงนะอันนี้คือเครื่องหมายถ้าแล้วเครื่องหมายถ้าแล้วจะนั้นไม่ลูกจริงแล้วเท็จเป็นเท็จแค่กรณีเดียวจริงแล้วเท็จเป็นเท็จแค่กรณีเดียวแต่ข้อนี้เขาบอกว่าให้ค่าความจริงเป็นจริงแสดงว่าข้างหน้าเป็นจริงแล้วข้างหลังจะกลายเป็นเท็จได้ไหมไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดข้างหลังเป็นเท็จมันจะกลายเป็นจริงแล้วเท็จเป็นเท็จแค่กรณีเดียวถูกปะแสดงว่าอันนี้ก้อนหลังโดยบังคับว่าก้อนหลังนั้นต้องให้ค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองเรียบร้อยนะแสดงว่าเราได้แล้วนะครับว่าจี๊ดนอนหลับให้ค่าความจริงเป็นจริงนะครับพี่เขียนผิดจี๊ดนอนหลับนะครับให้ค่าความจริงเป็นจริงนะครับเพราะเป็นเท็จได้ไหมลูกไม่ได้นะครับต่อมาดูต่อนะลูกนะครับอันนี้นะครับจี๊ดร้องเพลงไม่รู้ก็ข้ามไปก่อนโต้งเล่นเกมอันนี้ไม่รู้ก็ข้ามไปก่อนเรามาเริ่มทำนะครับในสิ่งเรารู้กันก่อนนะครับแต๋วดูทีวีนี่ไงแต๋วดูทีวีเราทราบนะครับซึ่งให้ค่าความจริงเป็นอะไรครับเป็นจริงนั่นเองเรียบร้อยนะครับโต้งเล่นเกมยังไม่ทราบแต่เรารู้อะไรบางอย่างว่าก็ต่อเมื่อนะครับให้ค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่า2ข้างต้องแตกต่างกันถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิด2ข้างเหมือนกันมันจะเป็นจริงอันนี้มันเป็นเท็จแสดงว่า2ข้างต้องแตกต่างกันอันแรกเป็นจริงไปแล้วนะครับอีกอันนึงเลยต้องเป็นเท็จนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับเราได้แล้วนะลูกนะครับว่าโต้งเล่นเกมนะครับให้ค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองเคลียร์นะโต้งเล่นเกมนะครับให้ค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองนะครับได้แล้วนะถ้าเกิดโต้งเล่นเกมเป็นเท็จนะครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าอันสุดท้ายครับลูกจี๊ดร้องเพลงคือเครื่องหมายหรือครับเครื่องหมายหรือมันจะเป็นจริงได้ฮะมันต้องเป็นจริงสักตัวหนึ่งถูกไหมแสดงว่าจี๊ดร้องเพลงเลยโดยบังคับว่าต้องเป็นจริงนั่นเองเรียบร้อยนะครับเห็นหรือยังลูกว่าทำไมพี่เอิร์ธถึงอยากให้หนูไฮไลท์ตัวที่เป็นคำตอบเอาไว้เพราะว่ามันจะได้ไม่สับสนเนอะว่าอะไรนั้นคือคำตอบแน่ๆอะไรคือสีเราไปหาค่าเพิ่มนะครับอย่างข้อนี้นะครับคำตอบแน่ๆก็คือโต้งอ่านหนังสือเป็นจริงแต๋วดูทีวีเป็นจริง
จี๊ดนอนหลับเป็นจริงจี๊ดร้องเพลงเป็นจริงโต้งเล่นเกมเป็นเท็จนะครับโจทย์ข้อนี้ถามง่ายๆเลยว่าข้อใดต่อไปนี้ให้ค่าความจริงที่มันถูกต้องนะครับข้อใดต่อไปนี้นั้นถูกต้องอันนี้ตอบ choice ข้อไหนรู้ก็คือ choice ข้อที่5นั่นเองจริงไหมฮะว่าจี๊ดร้องเพลงนะครับให้ค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองเรียบร้อยนะจี๊ดร้องเพลงนะครับให้ค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองเรียบร้อยนะโอเคไม่ยากนะครับถ้าเกิดหนูเข้าใจนะครับการกระทำของตรรกศาสตร์5อย่างที่พี่เอิร์ธสอนมาก่อนหน้านี้นะครับเคลียร์มาดูข้อสอบกันอีกหน่อยกันดีกว่านะครับโจทย์กำหนดข้อนี้ให้ว่า P กับ Q นะครับเป็นประพจน์นะครับที่ให้ค่าความจริงเป็นจริงและเท็จตามลำดับนะครับหมายความว่าอะไรลูกหมายความว่าพี่เอิร์ธทราบแล้วว่า P เป็นจริงส่วน Q เป็นเท็จนะครับทราบไปนะว่า P เป็นจริง Q เป็นเท็จนะครับประพจน์ในข้อใดต่อไปนี้นะครับให้ค่าความจริงเป็นจริงประพจน์ในข้อใดต่อไปนี้นะครับให้ค่าความจริงเป็นจริงนะครับเคลียร์นะโอเคแสดงว่าเจอแบบนี้เราก็แค่เอา P กับ Q มาแทนค่าใน choice ถูกไหมครับแล้วก็ดูว่า choice ข้อไหนให้ค่าความจริงเป็นจริงนะครับลองดูสิลูกนะครับอันนี้ถ้าเกิดแทนค่าตอบ choice ข้อไหนดีครับ choice ข้อที่หลายๆคนดาวน์โหลดชีทแล้วก็ทำมาล่วงหน้ากันแล้วอันนี้ตอบ choice ข้อที่ไหนฮะดูสิข้อที่4จริงหรอใช่หรือเปล่ามาดูกันหน่อยดีกว่า Q เป็นอะไรครับข้อ4 Q โจทย์ระบุว่า Q เป็นเท็จนะครับก็ต่อเมื่อกับอะไรครับก็ต่อเมื่อกับ not P เป็นจริงแสดงว่า not P ก็คือจะให้ค่าความจริงเป็นเท็จนะครับหรือ Q ก็คือเป็นเท็จอันนี้นะครับจะเป็นเครื่องหมายใจดีบอกว่ามีจริงตัวเดียวก็เป็นจริงแล้วนะครับแต่มีสักตัวไหมลูกไม่มีเลยนะครับแสดงว่าอันแรกครับมันก็จะกลายเป็นเท็จก็ต่อเมื่อเท็จหรือเท็จก็ตอบเท็จเพราะว่าไม่มีจริงสักตัวเลยนะครับอันนี้หนูก็ดูว่า2ข้างเหมือนกันไหมลูก2ข้างเหมือนกัน2ข้างเหมือนกันแบบนี้บอกเลยว่าให้ค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองเรียบร้อยนะครับแสดงว่าตอบช้อยข้อ4นั่นเองแม่หลายๆคนทำมาล่วงหน้าแล้วเก่งมากทีเดียวเคลียร์นะครับโอเคเรียบร้อยเนาะถ้าเกิดนะครับหนูลองเอา P กับ Q ไปแทนค่านะครับหนูจะพบว่าข้ออื่นนั้นให้ค่าความจริงเป็นเท็จทั้ง4ข้อที่เหลือเลยนะครับเรียบร้อยนะโอเคต่อมาครับมาดูข้อนี้กันหน่อยโจทย์บอกอะไรเรามาลูกนะครับจะบอกว่า P นะครับให้ค่าความจริงเป็นเท็จย้ำนิดนึงนะลูก P นะครับให้ค่าความจริงเป็นเท็จและประพจน์ก้อนนี้นะครับให้ค่าความจริงเป็นจริงนะฮะโจทย์ถามว่าประพจน์ในข้อใดต่อไปนี้นะครับให้ค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าคือเดิมลูกอย่างข้อเนี้ยเขาใจดีมากเลยเขาให้ P มาเลยว่า P คืออะไรให้ Q มาเลยว่า Q คืออะไรแค่เอา P กับ Q ไปแทนค่าจบแล้วแต่ข้อนี้มีความยากนิดนึงก็คือให้แต่ P ส่วนอะไรครับส่วน Q กับ R ไม่ได้ให้มาชัดๆแสดงว่าเราต้องมาหาค่าความจริงของ Q กับ R เท่าที่เราหาได้ก่อนแล้วค่อยเอา PQR ไปแทนค่าใน choice เคลียร์นะโอเคสมการนี้ครับโจทย์เขาให้อะไรเรามา P หรือ Q และ not R พี่เอิร์ธขอลอกอีกรอบหนึ่งนะก็จะกลายเป็น P หรือ Q และ not R เขาบอกว่าทางก้อนนี้นะครับให้ค่าความจริงเป็นจริงทางก้อนนี้นะครับให้ค่าความจริงเป็นจริงเครื่องหมายและจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อไรลูกและใจร้ายถูกไหมและใจร้ายจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองข้างต้องเป็นจริงทั้งคู่ด้านซ้ายต้องจริงและด้านขวาก็ต้องจริงทั้งคู่เพื่อทราบอะไรบางอย่างครับเพื่อทราบแล้วว่านี่ไง not R เป็นจริงถ้าเกิดนิเศษ R เป็นจริงนั่นหมายความว่าอะไรครับที่รักนั่นหมายความว่า R เฉยๆมีค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองเคลียร์นะครับ R เฉยๆนะครับให้ค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองได้แล้วเคลียร์นะโอเคดูฝั่งซ้ายกันบ้างครับฝั่งซ้าย P หรือ Q P หรือ Q
เมื่อกี้เรารู้แค่ P นี่นาโจทย์ระบุมาให้เราเนาะว่า P อะครับให้ค่าความจริงเป็นเท็จหรือกับ Q แต่ Q ทราบไหมไม่ทราบนะครับอันนี้เติมตาสิลูกใจดีบอกว่ามีจริงตัวเดียวก็เป็นจริงแล้วใช่ไหมครับนี่ไงอันนี้เป็นเท็จอันนี้เป็น Q แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าก้อนเนี้ยจะเป็นจริงได้ในลูกนะครับมันก็ต้องมีจริงสักตัวหนึ่งแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าข้อนี้นั้น Q นะครับต้องโดนบังคับว่า Q ต้องเป็นจริงแน่ๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิด Q ไม่เป็นจริงเนี่ยทางก้อนมันจะไม่ตอบจริงนะครับเคลียร์นะแสดงว่าใจดีต้องมีจริงสักตัวหนึ่งนะครับซึ่ง P จริงเป็นเท็จไปก่อนแล้วแสดงว่า Q โดนบังคับว่า Q ต้องเป็นจริงนะฮะตอนนี้เราได้ค่าความจริงมาแล้วนะครับก็คือ P เป็นเท็จได้แล้ว R เป็นเท็จได้แล้ว Q เป็นจริงได้แล้วนะครับเหมือนเดิมไปเลยลูกนะครับเอามาแทนค่าบอกให้พี่เอิร์ธชื่นใจนิดนึงสิครับลูกนะครับเป็นแบบนี้แล้วนะครับเราแทนค่า choice ข้อไหนกันดีฮะแทนค่า choice ครับเอาข้อไหนลูกข้อ3มาลองดูข้อ3กันนะข้อ3ครับโจทย์ระบุบอกอะไรเรามาครับโจทย์ระบุบอกว่าอันนี้ฮะ not p หรือ q นะครับก็ต่อเมื่อ r นะครับ not p หรือ q ก็ต่อเมื่อ r not p แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าก็ต้องตรงข้ามกับ p ถูกไหมนะครับซึ่งถ้าเกิด p จะบอกว่า p เป็นเท็จแสดงว่า not p นะครับก็ต้องให้ค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองหรือกับอะไรครับหรือกับ q คืออะไรลูก q เมื่อกี้เราหามาได้แล้วไงนี่ไง q นะครับ q ให้ค่าความจริงเป็นจริงนะครับแล้วก็ต่อเมื่อนะครับนี่ไงโจทย์ระบุนะครับที่เราหามาได้เมื่อกี้ว่าให้ค่าความจริงเป็นเท็จโอเคเรียบร้อยนะครับอันนี้พี่เอิร์ธนะครับแทนค่าความจริงที่หาค่าได้แล้วนะครับทีนี้มาคิดทีละส่วนนะครับซึ่งปกติเลยเนาะเวลาเราคิดนะครับก็คิดในวงเล็บกันก่อนนั่นเองนะครับตัวแรกเลยลูกนี่ไงใจดีถูกไหมใจดีบอกว่ามีจริงตัวเดียวก็เป็นจริงแล้วนะครับอันนี้เป็นจริงทั้ง2ตัวเลยนะครับอันนี้เป็นจริงทั้ง2ตัวเลยนะครับแสดงว่าอันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นจริงแน่ๆนะครับอันนี้บอกเลยว่าเป็นจริงแน่ๆเคลียร์นะโอเคต่อมานะครับก็ต่อเมื่อกับเท็จดูจำได้ไหมก็ต่อเมื่อนะครับถ้าเกิด2ข้างเหมือนกันเป็นจริง2ข้างต่างกันเป็นเท็จอันนี้เหมือนหรือต่างลูกอันนี้นั้นต่างแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าอันนี้นั้นนะครับให้ค่าความจริงเป็นอะไรครับให้ค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองนะครับอันนี้ให้ค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองนะครับซึ่งโจทย์ถามอะไรครับโจทย์ถามว่าข้อใดนะครับต่อไปนี้นั้นให้ค่าความจริงเป็นเท็จนะครับซึ่งเราก็สามารถตอบได้แล้วว่าข้อที่ให้ค่าความจริงเป็นเท็จนั้นตรงกับ choice ข้อที่3นั่นเองนะครับเคลียร์นะโอเคโจทย์นะครับที่ให้ค่าความจริงเป็นเท็จนั้นตรงกับ choice ข้อที่3นั่นเองเคลียร์นะโอเคเรียบร้อยนะโอเคมีบางคนดูข้อ5ไว้หรอข้อ5ต้องเป็นจริงสิพี่ก็ลองเฉลยข้อ5ดูนิดนึงครับเผื่อใครทำข้อ5แล้วแบบไม่ได้นะข้อ5ครับลองมั่วอีกสักช้อยหนึ่งจริงๆอันนี้ตอบช้อยข้อ3มั่วไปแล้วนะลองดูสิข้อ5ใช่ไหมข้อ5นิเศษ q นะครับ q คืออะไรลูก q ก็คือเป็นจริงถูกไหมแสดงว่านิเศษของจริงก็คือเป็นอะไรครับคือจะกลายเป็นเท็จหรือ r ก็คือเป็นเท็จก็ต่อเมื่อกับ p ก็คือเป็นอะไรลูก p ก็คือเป็นเท็จถูกไหมนะครับใจดีบอกว่ามีจริงตัวเดียวก็เป็นจริงแล้วซึ่งอันนี้ไม่มีเลยนะครับก็คือเป็นเท็จแน่ๆนะครับเท็จก็ต่อเมื่อเท็จนะครับ2ครั้งเหมือนกันนะครับแสดงว่าอันนี้ให้ค่าความจริงเป็นจริงเห็นไหมยังไงก็ไม่ใช่นั่นเองเพราะโจทย์ถามว่าอะไรลูกโจทย์ถามว่าข้อใดต่อไปนี้นะครับให้ค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองเคลียร์นะโอเคนะฮะพ
พี่ก็จะบอกหนูนิดนึงลูกนะครับหนูลองสังเกตโจทย์นะครับน่าจะเป็นโจทย์ข้อนี้ที่เขาให้เราเช็ค choice นะฮะหรือโจทย์ข้อนี้ที่เขาให้เราเช็ค choice นะครับส่วนใหญ่พี่บอกเลยนะลูกนะครับของข้อสอบนะครับ choice ที่ให้เราเช็ค choice ส่วนใหญ่เนอะนะครับคำตอบที่มันใช่มันจะไม่ใช่ข้อแรกๆนะฮะเพราะฉะนั้นพี่เอิร์ธแนะนำหนูว่าเวลาเช็ค choice นะครับแนะนำว่าให้เราเนี่ยเช็คจากข้างล่างขึ้นมาก่อนนะครับเช็คจากข้างล่างขึ้นมาก่อนนะครับเวลาเช็ค choice เนอะเช็คจากข้างล่างขึ้นมาก่อนนะครับถ้าเกิดหนูดวงดีมากเช็คข้อแรกก็เจอเลยนะครับแต่ถ้าเกิดหนูแบบเขาเรียกว่าแหมไม่ได้มากับดวงเลยวันนี้นะครับก็ต้องเช็ค5ข้อนะครับ5ข้อถึงจะเจอนะครับหรือไม่ได้มากับดวงนะฮะแล้วก็ไม่ได้มากับความรู้ด้วยนะครับก็คือเช็ค5ข้อก็ไม่เจอนะครับอันนี้ฝากเอาไว้นะลูกนะฮะทีนี้นะครับมาย้ำกันหน่อยดีกว่าทุกคนนะครับคือในเรื่องของตัวที่เป็นตรรกศาสตร์นะครับตรรกศาสตร์นะครับย้ำนะหนูจะไม่เจอเครื่องหมายเท่ากับนะครับหนูจะเจอเครื่องหมายสมมูลนะครับสมมูลก็คือเครื่องหมายที่เราบอกว่าให้ค่าความจริงเหมือนกันนะครับซ้ายกับขวานั้นให้ค่าความจริงเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเป็นจริงก็ต้องเป็นจริงทั้งคู่นะครับหรือถ้าเกิดเป็นเท็จก็ต้องเป็นเท็จทั้งคู่นั่นเองนะครับคำถามแรกเลยฮะ1เลยนิเศษอันนี้เจอแน่ๆนะครับตรงข้ามกับจริงก็คือเท็จตรงข้ามกับเท็จก็คือจริงนะครับข้อสอบจะหลอกก็แค่เป็นนิเศษซ้อนนิเศษนะครับถ้าเกิดเป็นนิเศษซ้อนนิเศษแบบนี้ก็สามารถหักล้างกันได้ก็คือหายไปเลยนะครับคู่แรกครับมวลคู่แรกคือหนูต้องแยกให้ได้ระหว่างหรือกับและนะครับหรือเติมตาหนูจะเห็นว่าเขาใจดีเชื่อคนง่ายซึ่งบอกเลยว่าใจดีนั้นก็คือมีจริงตัวเดียวก็คือเป็นจริงแล้วนะครับใจดีเชื่อคนง่ายเนาะมีจริงตัวเดียวก็เป็นจริงแล้วนะครับส่วนและใจร้ายเชื่อคนยากหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าใจร้ายจะเป็นจริงได้ต้องเป็นจริงทั้งคู่นั่นเองนะครับใจร้ายจะเป็นจริงได้นะครับต้องเป็นจริงทั้งคู่นั่นเองนะครับและถ้าแล้วโหราศาสตร์ฝั่งเดียวนะครับอันนี้ออกข้อสอบแน่ๆดอกจันไปแน่ๆก็เลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จแค่กรณีเดียวนะครับจริงแล้วเท็จเป็นเท็จแค่กรณีเดียวนะครับอะไรที่ไม่ใช่แบบนี้บอกเลยว่าเป็นจริงทั้งหมดนั่นเองนะครับย้ำนะอะไรที่ไม่ใช่แบบนี้บอกเลยว่าเป็นจริงทั้งหมดนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดโจทย์ขึ้นต้นด้วยเท็จอันเนี้ยหนูฟันธงได้เลยลูกถ้าเกิดโจทย์ขึ้นต้นด้วยเท็จฟันธงได้เลยครับข้างหลังไม่ต้องสนใจบอกเลยว่าข้อนี้นั้นเป็นจริงแน่ๆใช่ไหมโอเคนะครับประมาณนี้นะต่อมาครับก็ต่อเมื่อนะครับโหราศาสตร์2ข้างเหมือนกันนะครับถ้าเกิด2ข้างเหมือนกันเป็นจริงนะครับต่างกันเป็นเท็จนั่นเองเรียบร้อยนะครับและเพื่อฝากเอาไว้2ข้อนี้ด้วย P หรือ not P นะครับให้ค่าความจริงเป็นจริงเสมอและ P และ not P ให้ค่าความจริงเป็นเท็จเสมอนั่นเองเคลียร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับน้องๆที่เข้ามานะครับอาจจะไม่ได้ทันตั้งแต่ตอนต้นคาบนะครับหรือว่าน้องๆที่เข้ามาแล้วไม่ได้มีเอกสารประกอบการเรียนนะครับหรือใครที่อยากดูนะครับย้อนหลังนะครับน้องๆสามารถนะครับเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ www.etvthai.tv นะครับซึ่งบอกเลยนะว่าเรียนวันนี้แล้วนะครับอย่าลืมนะฮะกลับไปทบทวนนะครับแล้วก็กลับไปทำโจทย์กันด้วยนะครับแล้วขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับติวเข้มเติมเต็มความรู้กับข้อสอบ A-Level วิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์กับครูพี่เอิร์ธกันไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่จบแค่เพียงเท่านี้นะครับครั้งหน้าครูพี่เอิร์ธนะครับก็ยังมีเทคนิคดีๆมาฝากน้องๆกันต่อนะครับส่วนใครที่ตามไม่ทันสามารถไปดูย้อนหลังได้เลยที่ www.etvthai.tv นะครับมีหลากหลายวิชาให้น้องๆได้ทบทวนกันเลยและฝากน้องๆกดติดตาม Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไว้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้พี่เมาส์ขอให้น้องๆเตรียมตัวให้พร้อมกับการเรียนและการสอบนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับพี่เมาส์และทีมงานติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเขาสนใจทั้งกีฬาและมวยแล้วถามหน่อยมวยไม่ใช่กีฬาเหรอลูกถูกไหมข้อ1ผิดละเขาชอบปลูกต้นไม้และไม้ผล no เพราะไม้ผลก็คือฤดูนี้มีผลไม้มากทั้งเงาะและ